วัสดีท่านผู้ชมนะคะติ้วจาก Ideal Group Channel ค่ะแฟชั่นด่วนหรือ Fast Fashion นะคะเป็นอุตสาหกรรมที่ผลิตเสื้อผ้าทันสมัยที่มีราคาถูกผลิตได้จำนวนมากแต่ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่คะว่า Fast Fashion ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระดับ 5 ของอุตสาหกรรมทำลายโลกเลยจะเป็นอย่างไรก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ Fast Fashion นะคะหรืออุตสาหกรรมเสื้อผ้าแฟชั่นคือเทรนด์การผลิตเสื้อผ้าแฟชั่นที่มีต้นทุนต่ำสามารถผลิตออกมาจำนวนมากและมีคอลเลกชันใหม่ผลิตออกมาอย่างต่อเนื่องด้วยการผลิตที่รวดเร็วและเทรนด์ที่เปลี่ยนไปไวในยุคปัจจุบันตามข้อมูลของสหประชาชาติหรือ UN นะคะอุตสาหกรรมแฟชั่นทั่วโลกมีการปล่อยมลพิษมากถึง 8-10% ซึ่งมีปริมาณมากกว่าการบินและการขนส่งรวมกันอีกและคาดว่ายอดขายเสื้อผ้าอาจจะเพิ่มขึ้นถึง 65% ภายในปี 2030 ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของอุตสาหกรรมแฟชั่นส่วนใหญ่มาจากการใช้วัตถุดิบเช่นการใช้ฝ้ายจากพื้นที่การเกษตรกว่า 2.5% ทั่วโลกมีใช้น้ำผลิตใยสังเคราะห์ถึง 342 ล้านบาร์เรลต่อปีและใช้สารเคมีในการย้อมผ้านะคะถึง 43 ล้านตันต่อปีค่ะหากย้อนไปดูการผลิตสิ่งทอและแฟชั่นของโลกเพิ่มเป็น 2 เท่าในช่วงระหว่างปี 2543 ถึง 2558 อายุการใช้งานของเสื้อผ้าลดลงประมาณ 36% ในช่วง 15 ปี ซึ่งพบนะคะว่าพฤติกรรมการใช้เสื้อผ้าบางชุดใส่เพียง 7-10 ครั้ง อีกทั้งอุตสาหกรรมสิ่งทอและแฟชั่นได้มีการปล่อยน้ำเสียคิดเป็น 20% ของน้ำเสียทั้งโลก โดยมาจากกระบวนการฟอกย้อมและตกแต่งสำเร็จเป็นหลัก เพื่อให้เห็นภาพนะคะเสื้อยืดผ้าฝ้าย1ตัวจะใช้น้ำในการผลิตตั้งแต่ปลูกจนผลิตเป็นเสื้อประมาณ 2,700 ลิตรเทียบเท่ากับน้ำดื่มสำหรับ1คนดื่มได้ถึงประมาณ900วันหรือ2ปีครึ่งเลยทีเดียวค่ะคำถามที่ตามมาก็คือแล้วเสื้อผ้าแบบไหนที่จะเป็น fast fashion 1เลยนะคะคือวัสดุราคาถูกวัสดุทั่วไปส่วนใหญ่เป็นผ้าใยสังเคราะห์คุณภาพต่ำเช่นอะคริลิกโพลีเอสเตอร์ไนลอนและสเปนเด็กซ์ผ้าเหล่านี้มีส่วนประกอบของพลาสติกเมื่อเราซักไปผ้ามันจะปล่อยไมโครพลาสติกลงสู่ทางน้ำนอกจากนี้การผลิตพลาสติกยังต้องพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลหรือน้ำมันเป็นจำนวนมากค่ะถัดมาก็คือฐานการผลิตจากนอกประเทศค่ะโดยฉลากเสื้อผ้าเผยให้เห็นว่าผู้ผลิตเสื้อผ้าในประเทศอื่นที่แรงงานราคาถูกและมีการควบคุมดูแลน้อยที่สุดอีกทั้งราคาต้นทุนการผลิตที่ต่ำมากผู้ผลิตสามารถได้กำไรจากการขายเสื้อผ้าจำนวนมากในราคาต่ำการผลิตอย่างรวดเร็วแบรนด์เสื้อผ้าเหล่านี้มักจะออกสไตล์ใหม่ๆมากมายทุกสัปดาห์ไม่ซ้ำกันโดยมีข้อมูลบ่งชี้ว่า80 ล้านล้านคือปริมาณการผลิตเสื้อผ้าทั่วโลกต่อปีขณะที่จำนวนประชากรโลกในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 8,000 ล้านคนนั่นเท่ากับภายใน1ปีจะสามารถมีเสื้อใหม่ได้ 10,000 ตัวหรือใน1วันจะมีเสื้อใหม่ราว28ตัวแน่นอนว่าเราไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าในปริมาณขนาดนั้นฉะนั้นนะคะจะมีเสื้อผ้าค้างในระบบปริมาณมหาศาลซึ่งอาจจะกลายเป็นขยะต่อไปในอนาคตค่ะวิธีแก้ปัญหา fast fashion นะคะเราทุกคนสามารถรณรงค์การ slow down fast fashion โดยลดการซื้อและเน้นเสื้อผ้าที่มีคุณภาพอาจจะเลือกแบบหรือโทนสีที่สามารถนำมาใส่ซ้ำได้ไม่เบื่อลดการใส่แบบ single use หรือการใช้บริการล้างเช่าชุดเมื่อต้องออกงานสังคมหรืองานที่เราไม่ต้องการใส่ชุดซ้ำการเลือกเสื้อผ้ามือสองที่ยังมีคุณภาพที่ดีอยู่สนับสนุนแบรนด์ eco-friendly แฟชั่นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทั้งธรรมชาติสัตว์และมนุษย์ในปัจจุบันแบรนด์หลายๆแบรนด์นะคะก็หันมาสนใจเทรนด์ slow fashion ใส่ใจสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นค่ะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ fast fashion คิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์กันใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ